รายงานของ Washington Post จากเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อ3คนระบุว่าสสแกกอรีมีสและวุฒิสมาชิกเบนคาร์ดิน2สมาชิกหลักของพรรคเดโมแครตในรัฐสภาสหรัฐได้ลงนามในสัญญาการซื้อขายอาวุธครั้งใหญ่ให้กับอิสราเอลซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบ F-15 จำนวน50ลำมูลค่ากว่า 18,000 ล้านดอลลาร์โดยทั้งสองถูกกดดันอย่างหนักจากฝ่ายบริหารของไบเดนให้ลงนามอนุมัติหลังจากเขาทั้งสองได้ระงับการขายอาวุธให้อิสราเอลมาเป็นเวลาหลายเดือนเอริกแฮร์ริสผู้อำนวยการด้านการสื่อสารของคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศของวุฒิสภาตอบกลับวอชิงตันโพสต์ว่าปัญหาหรือข้อกังวลใดๆของคาร์ดินได้รับการแก้ไขผ่านการปรึกษาหารืออย่างต่อเนื่องกับฝ่ายบริหารแล้วและนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขารู้สึกว่าเป็นการเหมาะสมที่จะลงนามผ่านข้อตกลงส่วนมีกบอกกับวอชิงตันโพสต์ว่าเขาได้ติดต่ออย่างใกล้ชิดกับทำเนียบขาวและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่กดดันอิสราเอลเรื่องความพยายามด้านมนุษยธรรมและการบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนและว่า F-15 จะไม่ถูกส่งมอบทันทีและการส่งมอบจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีต่อจากนี้คดีไบเดนกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากสมาชิกพรรคเดโมแครตของเขาเองเกี่ยวกับการสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่หยุดยั้งขณะที่การโจมตีฉนวนกาซาเข้าสู่เดือนที่ 8 แล้วและทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปมากกว่า 37,000 คนและทำให้ประชากรเกือบ 2,300,000 คนพลัดถิ่นซึ่งขณะนี้ผู้นำสหรัฐได้กดดันทั้งอิสราเอลและฮามาสให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมอิสราเอลก็ได้เผยแพร่รายงานการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศมีมูลค่า 13,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 482,342 ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วถือเป็นสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ทีนี้ราว 36% ของการส่งออกเป็นการส่งออกขีปนาวุธจรวดและระบบป้องกันทางอากาศตามด้วยระบบเรดาร์อุปกรณ์เพื่อการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และฐานยิงจรวดซึ่งมีสัดส่วนการส่งออกที่เท่ากันที่ประเภทละ 11% ขณะที่สัดส่วนการส่งออกอากาศยานและระบบการบินอยู่ที่ 9% ยูอัฟ กาเลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลกล่าวว่าอุตสาหกรรมกลาโหมและการป้องกันประเทศของอิสราเอลให้ความสำคัญกับการป้องกันอธิปไตยเพื่อสนับสนุนกองทัพและพิทักษ์ประชาชนขณะเดียวกันการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องยังเป็นการยกระดับความร่วมมือระหว่างอิสราเอลกับพันธมิตรด้วยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เปิดเผยว่ากองกำลังกลุ่มฮามาสจำนวน2กองพันจากทั้งหมด4กองพันในเมืองราฟาได้ถูกทำลายเกือบทั้งหมดจากปฏิบัติการทางทหารที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมส่วนที่เหลืออีก2กองพันเริ่มมีขีดความสามารถในการต่อสู้ลดลงนอกจากนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองราฟาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพอิสราเอลทางเส้นทางฟิลาเดลฟีตามเส้นแนวพรมแดนระหว่างฉนวนกาซาและประเทศอียิปต์และชุมชนบราซิลรวมถึงเคลื่อนกำลังเข้าสู่ย่านเทลสุลต่านทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองราฟาโดยตลอด 40 วันของปฏิบัติการในเมืองราฟาทหารอิสราเอลได้สังหารกลุ่มติดอาวุธไปแล้วไม่น้อยกว่า 550 คนรวมทั้งพบจรวดนับร้อยลูกและทางขึ้นลงอุโมงค์อีกกว่า 200 แห่งที่ซุกซ่อนในบริเวณเส้นทางฟิลาเดลฟีขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลได้ประกาศยุบคณะรัฐมนตรีสงครามหลังจากนายเบนีแกนส์อดีตรัฐมนตรีกลาโหมและผู้นำพรรคฝ่ายค้านสายกลางประกาศถอนตัวจากคณะรัฐมนตรีชุดดังกล่าวและทำให้กาดีไอเซนโคดอดีตเสนาธิการกองทัพอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรกับแกนส์ได้ตัดสินใจลาออกตามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังยุบครม.สงครามแล้วต่อไปเนทันยาฮูและนายจูอัฟ กาเดนรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นผู้กำหนดและตัดสินใจเกี่ยวกับปฏิบัติการสู้รบในกาซาร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยให้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีอิสราเอลชุดใหญ่ขณะที่อิตามาเบงกาวีรัฐมนตรีด้านความมั่นคงจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจสื่ออิสราเอลรายงานถึงสาเหตุที่ทำให้เนทันยาฮูตัดสินใจยุบคณะรัฐมนตรีสงครามเป็นเพราะว่าอิตามาเบงกาวีรัฐมนตรีความมั่นคงและนายเบนซาเลล สโมทริสรัฐมนตรีคลังนักการเมืองฝ่ายขวาจัดต้องการเข้าร่วมในคณะรัฐมนตรีสงครามแทนแกนส์และไอเซนโคดที่ลาออกไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ